เคครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวรองเท้าอีกหนึ่งยี่ห้อที่ผมยังไม่เคยรีวิวเลยครับในช่องนี้แล้วก็ส่วนตัวอันนี้เป็นคู่แรกของแบรนด์นี้สำหรับตัวผมเองด้วยนะครับก็จริงๆเห็นมานานแล้วก็เล็งมานานแล้วก็สุดท้ายวันก่อนไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็โดนมา1คู่นะครับอันนี้ผมได้มาจากร้าน Atmos นะครับก็เป็นรองเท้า Salomon นะครับรุ่น XT6 นะครับกล่องเป็นแบบนี้เลยง่ายๆนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องไซส์เนี่ยปกติผมใส่แบรนด์อื่น 8.5 US นะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยเท่าที่ดูรีวิวมาเขาบอกว่าให้เพิ่มครึ่งไซส์แล้วก็เพิ่มครึ่งไซส์จริงๆนะครับก็ซื้อมาอันนี้เป็นไซส์9นะครับ9 US อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าสีจิ๊ดจ๊าดนะต่างจากปกติที่เราจะใส่ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ใส่รองเท้าเรียบๆแต่ว่าคู่นี้ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นซาโลมอนรุ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าอยากมีสีสันนิดนึงเพราะว่ามันต้องแบบแต่งตัวแบบฉูดฉาดนิดนึงผมรู้สึกว่ามันจะเท่นะครับมันจะเป็นสไตล์เขาดีเพราะว่าเอาจริงๆแล้วซาโลมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าให้พูดถึงแบรนด์คร่าวๆแล้วเขาเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่เริ่มต้นจากการทำรองเท้าหรือว่าอุปกรณ์กีฬาที่เป็นเอ็กซ์ตรีมอย่างสกีหรือว่าอย่างพวกแบบเดินเทรคหรือว่าเทรลรันนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมาะกับกีฬาเอ็กซ์ตรีมหรือว่าเหมาะกับการที่แบบวิ่งจริงๆหรือใช้งานจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาก็ทำมานานมากๆแล้วจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมาทางแฟชั่นมากขึ้นมีการดีไซน์สีสันออกมาที่ผมจะต้องบอกว่าผมเห็นแต่ละสีอะสวยๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ล่าสุดเห็นมีคอลแลบกับแบรนด์คิดของอเมริกาด้วยนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่าสีนี้ใส่ง่ายแล้วก็ไปเห็นพอดีจริงๆอ่ะผมอ่ะเล็งอีกคู่หนึ่งไว้แต่ว่าร้านในเมืองไทยก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือมันจะเป็นออกสีขาวแล้วตรงพื้นเนี่ยออกสีเข้มๆดำๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็สวยดีเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นสีที่แมทช์กับเสื้อผ้าส่วนตัวของผมเองได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆคู่นี้เนี่ยมันเป็นสีเบจแล้วก็ไอ้ตรงลายข้างๆนี้มันเป็นสีออกสีดำนะครับแล้วก็มีพื้นที่เป็นสีเหมือนสีส้มสะท้อนแสงแบบนั้นอยู่นะครับก็ให้ฟีลที่มันสปอร์ตมากขึ้นดีนะครับสำหรับสีนี้แต่จริงๆแล้วสีที่แบบดูเรียบๆดูแบบหรูหราก็มีนะครับแล้วก็สีที่เป็นแบบโมโนโทนอย่างเงี้ยก็มีสีขาวทั้งคู่ก็มีสีดำทั้งคู่ก็มีแต่ว่าจุดเด่นเขาเลยเนี่ยคือตรงโลโก้ตรงกลางเนี้ยจะเป็นสีแบบนี้นะครับจะเป็นสีดำสีฟ้าสีแดงสีเหลืองตรงเนี้ยนะครับตรงลิ้นตรงเนี้ยก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือตรงเนี้ยจะเหมือนกันทุกคู่แต่ว่าสีตรงรองเท้าสีข้างๆตรงที่เป็นลายสามเหลี่ยมเนี้ยกับสีพื้นตรงมิดโซตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ละคู่จะสีไม่เหมือนกันตอนนี้ผมลองใส่ไปแล้ว1วันเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพูดได้ว่าใส่แล้วรู้สึกยังไงฟีลลิ่งยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูเรื่องดีไซน์ก่อนละกันนะครับมาลุยคือไอ้เจ้าคู่ XT6 เนี้ยนะครับก็คือผมรู้สึกว่าเป็นคู่ที่แฟชั่นจัดจ้านที่สุดในบรรดาหลายๆคู่ที่เขามี XT4 มี XT6 ก็คือรุ่นนี้แล้วก็จะมี ACS Pro เนาะอันนั้นก็เท่เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นจะเป็นฟีลแบบมินิมอลไปเลยผมจะเห็นคู่ขาวล้วนดำล้วนอะไรเงี้ยก็สวยดีนะครับแต่ว่าคู่ XT6 เนี่ยผมเห็นคนญี่ปุ่นคนเกาหลีหรือแม้กระทั่งหลายๆคนฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกาเงี้ยใส่กันเยอะมากนะครับที่เป็นบล็อกเกอร์แฟชั่นต่างๆเราก็เห็นเขาใส่กันมาสักพักแล้วน่าจะหลายปีอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบไปลองสักทีวันนั้นไม่รู้คิดยังไงไปลองแล้วก็พอลองปุ๊บอุ้ยสบายแฮะติดใจก็เลยถึงเวลาที่เราจะต้องมีสักคู่แล้วขอนอกใจ New Balance สักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าปกติจริงๆผมส่วนตัวแต่ก่อนอ่ะผมใส่ Nike เยอะแล้วพอหลังจาก Nike อ่ะผมก็มา New Balance พอใส่ New Balance อ่ะเรารู้สึกว่าเราก็ชื่นชอบในความสบายของ New Balance นะยิ่งเป็นรุ่นที่แบบ Made in America เงี้ยจะแบบสบายมากแล้วก็วัสดุดีมากแต่ว่าอันนี้เนี่ย Salomon เป็น Made in Cambodia ซึ่งต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วการตัดเย็บอาจจะถ้าเกิดว่าเทียบกับ New Balance น่ะอาจจะไม่ได้มีบางจุดที่แบบจะต้องพิถีพิถันเท่ากับ Made in US ของ New Balance นะเพราะว่าพวกนั้นเขาใช้หนังกลับเขาใช้พวกแบบหนังหลายชิ้นแพทเทิร์นเขามีหนังหลายชิ้นเล่นเลเยอร์แล้วก็ต้องอาศัยการตัดเย็บที่มันเนียบถูกปะแต่ว่าพอเป็น Salomon น่ะพื้นข้างหน้าข้างบนน่ะมันเป็นกึ่งถุงเท้าทุกคนไอตัวดีไซน์โดยด้านบนของมัน upper ของมันเนี่ยชิ้นที่จะหุ้มเท้าเราไว้เนี่ยมันเป็นกึ่งถุงเท้าแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นได้สูงแล้วก็ระบายอากาศได้ดีจากที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกึ่งถุงเท้าเลยแล้วก็จะมีรูๆนะครับเนี่ยความหนาก็คือไม่ได้หนามากแต่ว่าไม่ได้บางจนเกินไปถ้าเกิดว่าเทียบกับพวกรุ่น Nike ที่เราเคยเห็นที่มันเป็น Flyknit หรือว่าเป็น Vapor อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนั้นอาจจะบางกว่ากันเยอะมากพอสมควรอันนี้จะมีความหนาประมาณหนึ่งทุกคนแล้วก็พอมันเป็นวัสดุที่คล้ายถุงเท้าเนี่ยเขาก็เสริมทรงของมันให้มันล็อกเท้าไว้ได้ด้วยตัวนี้ทุกคนแถบข้างๆที่ทุกคนเห็นเป็นลายสามเหลี่ยมแบบเนี้ย
วัสดุน่าจะเป็น PU นะทุกคนแล้วก็ตรงโทบ็อกซ์หรือว่าตรงบริเวณด้านเท้าข้างหน้าเนี้ยก็คือเป็นทรงแข็งๆที่ทำให้รองเท้าเนี่ยมันเป็นทรงอยู่แล้วก็เวลาเราเล่นกีฬาอะไรเงี้ยเผื่อว่าไปชนอะไรแล้วเดี๋ยวนิ้วจะเจ็บได้นะครับอันนี้เขาก็ทำขึ้นมาเป็น protection หรือว่าเป็นส่วนที่ปกป้องนิ้วเท้าเราสำหรับการที่เดินไปแล้วไปเตะอะไรก็จะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการใส่นะครับส่วนด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่ล็อกข้อเท้าไว้ได้ดีเหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้เขาจะเขียนว่า SensiFit บวก EndoFit นะครับก็เป็นเทคโนโลยีของเขาแหละนะครับของ Salomon ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไอเทคโนโลยีการที่ผสานส่วนที่เป็นถุงเท้ากับส่วนที่เป็น PU ตรงนี้มาประกบกับตรงที่ร้อยเชือกตรงนี้มันทำให้เวลา feeling ในการใส่ลงไปอ่ะมันโอบเท้าเราดีมากนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามั่นคงมากๆแล้วก็ support ส่วนที่เป็น arc support หรือว่าส่วนที่ support ด้านอุ้งเท้าเนี่ยก็ทำได้ดีไม่ได้สูงมากแต่ผมรู้สึกว่ามันทำให้กระชับแล้วก็เวลาเราขยับเท้านะเดินซ้ายเดินขวาหรือว่าเดินในพื้นที่ที่ไม่ได้ราบเรียบมันรู้สึกว่ามันยัง stable อยู่มันยังทำให้การก้าวของเราเนี่ยมั่นคงอยู่นะครับทุกคนผมรู้สึกว่าไอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดข้อดีของ Salomon ที่หลังจากผมใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเราเดินเนี่ยมั่นคงและอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบเลยหลังจากใส่แล้วก็คือผมรู้สึกว่ามันน้ำหนักเบาถ้าเกิดว่าเทียบกับ New Balance ทรงที่แบบหนาๆส้นหนาๆหนักๆแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเทียบกับ New Balance อาจจะเทียบกับ992หรือ993แล้วกันอย่างคู่พวกนั้นน่ะน้ำหนักจะหนักกว่านี้นะครับเพราะว่าพื้นน่ะค่อนข้างหนาแล้วก็อันเนี้ยจะได้ความเบาขึ้นมานะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันใส่สบายมากๆเลยนะแต่ว่ามันเป็นแค่คนละฟีลลิ่งกับรองเท้ายี่ห้ออื่นที่เราเคยใส่อย่าง New Balance อย่างเงี้ยก็จะเป็นฟีลแบบหนังพรีเมียมแล้วก็มีความนุ่มของพื้นแต่ว่าก็ยังมีความแน่นๆหนักๆอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นฟีลแบบไม่ได้พรีเมียมทางวัสดุเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นถุงเท้ากับ PU เนาะเรารู้สึกว่ามันให้ความเบาขึ้นมาแล้วมันก็โอบเท้าเราดีเหมือนกับเราใส่ถุงเท้าแล้วเป็นพื้นที่แบบมันเกาะติดกับเท้าเราไปได้ในทุกสถานการณ์ฟีลประมาณนั้นเลยทุกคนซึ่งผมเดินทั้งวันผมก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยขนาดนั้นนะมันมีความเมื่อยนิดๆแต่ว่าผมก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันเป็นความที่แบบรองเท้าใหม่เราใส่วันแรกมันยังไม่เข้าเท้าหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกรองเท้าที่เบาและใส่สบายและใส่เดินเยอะๆน่าจะดีด้วยแหละผมรู้สึกแบบนี้นะครับกับ Salomon นะอีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือด้านล่างเนี้ยมันจะเป็นดีเทลของพื้นที่รู้สึกว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อการวิ่งเทรลจริงๆหรือว่าใช้ในการแบบว่าไต่หินแล้วก็กันลื่นได้จริงๆนะครับเพราะว่ามีความเป็นตะปุ่มตะป่ำประมาณนึงเลยนะครับนี่แล้วเขาก็จะเขียนเทคโนโลยีว่า Chevron Conta Grip นะครับเอาจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะแล้วแหละที่มาอยู่ในรองเท้าคู่นี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอินโซด้านในทุกคนนี่อินโซด้านในเนี้ยคือเขาก็เป็นของ Autolite เหมือนกันซึ่ง Autolite เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาทำอยู่ในหลายๆยี่ห้อเนาะอย่าง New Balance อย่างเงี้ยเราก็จะเห็น Autolite เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ Autolite เหมือนกันซึ่งผมรู้สึกว่าไอตัวเนี้ยช่วยได้ประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่ามันมีความนุ่มแต่ว่ามันก็ยังมีความแน่นอยู่และที่สำคัญมันเบาทุกคนซึ่งไอตัวเนี้ยจะช่วยรับแรงกระแทกของน้ำหนักเราที่กดลงไปตอนเดินได้ดีมากๆนะครับอันนี้ก็เขาก็เขียนอยู่เลยนะครับว่า Autolite Comfort from Inside Out นะครับนี่แล้วก็มี Salomon ด้วยนะครับก็พอเราเห็นชื่อ Autolite เนี่ยมันก็ทำให้เรายิ่งพอที่จะมั่นใจได้เลยว่าโอเคสบายชัวร์อินโซตอนที่ผมซื้อผมก็คิดอย่างนี้นะเพราะว่าเราคุ้นหูคุ้นชื่อมาจากการที่เราเห็นจาก New Balance นี่แหละแต่ว่าพอเรามาเห็นในนี้เราก็แฮปปี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ค่อนข้างน่าสังเกตเลยก็คือตัวลิ้นรองเท้าเขามันเป็นลิ้นรองเท้าแบบไม่ใช่ลิ้นที่เป็นแผ่นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเป็นลิ้นที่วาดลงมาถึงตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นฟีลลิ่งมันจะไม่เหมือนใส่รองเท้าคู่นี้มันจะเหมือนใส่ถุงเท้าเพราะว่าลิ้นมันไม่ได้ตัดลงมาอย่างนี้นะทุกคนลิ้นเขาตัดลงข้างแบบนี้นะครับข้างในเนี่ยฟีลลิ่งมันก็คือเหมือนเราสวมรองเท้าที่มันเป็นเหมือนถุงเท้าทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ชอบนะครับเรื่องสุดท้ายที่จะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการร้อยเชือกนะครับของคู่นี้จริงๆเนี่ยร้อยเชือกง่ายมากใส่ง่ายมากถ้าเกิดว่าให้เปรียบกับรองเท้าหนังก็คิดซะว่ามันเป็นโลเฟอร์แล้วกันก็คือสวมเข้าสวมออกได้เลยเพียงแค่เราลูดในตัวเนี้ยทุกคนรูดเชือกตรงเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยก็คือรัดแล้วเราสวมเข้าไปหรือว่าตอนที่เราจะคลายเนี่ยเราก็แค่ดึงตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนจะมีสวิตช์อยู่เล็กๆตรงอันเนี้ยแล้วก็รูดมันออกมาได้ตอนใส่เราก็แค่ดึงตรงเนี้ยครับทุกคนแล้วก็รัดแบบนี้ทุกคนส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเชือกที่มันห้อยอยู่แบบนี้นะส่วนตัวผมชอบผมรู้สึกว่ามันห้อยออกมาอย่างนี้มันเท่ดีเวลาเราใส่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับทุกคนเนี่ยเอาจริงๆแล้วเราก็สามารถพับเราลองม้วนเข้าไปแล้วเราจะสามารถยัดมันเข้าไปใต้ตัว S ตรงนี้ได้นะครับมันจะมีช่องที่สามารถยัดเข้าไปได้
อย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็จะยัดเข้าไปได้เราก็จะสามารถยัดเก็บเข้าไปแบบนี้ได้เอาจริงๆผมว่าการที่ยัดเก็บเข้าไปอ่ะเหมาะกับคนที่เอาไว้ใส่เล่นกีฬาจริงๆหรือว่าไปเทรลรันนิ่งจริงๆหรือเล่นสกีจริงๆอ่ะน่าจะต้องเก็บเข้าไปแหละเพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็จะเกะกะแล้วก็อาจจะไปเกี่ยวอะไรได้เวลาเล่นกีฬามันอาจจะแบบไปเกี่ยวแล้วทำให้เราสะดุดได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้งานแบบเล่นกีฬาจริงๆหรือว่าเทรลรันนิ่งจริงๆก็ควรเก็บแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นใส่แฟชั่นเนี่ยผมรู้สึกว่าปล่อยออกมาแบบนี้มันก็เท่ดีเหมือนกันนะครับซึ่งดีไซน์อ่ะผมชอบความที่มันจะมีความผสมแบบสปอร์ตกับมีความแบบฟิวเจอริสติกมีความเป็นแบบเหมือนอวกาศอนาคตนิดนึงอยู่ซึ่งพอเอามาแมทช์การแต่งตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าคู่นี้แมทช์ได้ง่ายเลยนะหรือว่าจะใส่เป็นพวกจ็อกเกอร์ก็ได้นะที่มันเป็นแบบเหมือนรัดข้อเท้าอะไรเงี้ยก็เข้าอยู่เหมือนกันแต่ว่าอยากให้ใส่เป็นฟิลแบบแคชชวลใส่พวกชิโน่กางเกงผ้ากองหรือเป็นพวกกางเกงคาร์โก้อย่างเงี้ยขากว้างๆหน่อยจะใส่แล้วแบบผมว่าสวยมากๆแล้วก็แมทชิ่งง่ายมากๆเลยซึ่งพอมันมีสีส้มอ่ะผมรู้สึกว่ามันยิ่งแคชชวลแล้วก็ทำให้เราแต่งตัวไปในทางแคชชวลได้ดูรองเท้าแบบมันพุ่งออกมาแบบเด่นออกมาจากเอาท์ฟิตที่เราใส่เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีสีสันเพิ่มเข้ามามากๆเนี่ยในซาโลมอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเราใส่เสื้อใส่กางเกงแค่เรียบๆแบบเนี้ยขาวดำแบบเนี้ยเราใส่แค่เนี้ยก็เท่แล้วก็เอาอยู่แล้วอาจจะใส่กระเป๋าที่เป็นแบบสีหน่อยก็ได้หรือว่าจะใส่อ c เซสซอรี่ต่างๆที่แบบเพิ่มเข้ามาในข้อมือหรือนาฬิกาเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับทุกคนผมว่าเท่เลยหรือแม้กระทั่งจะใส่หมวกที่เป็นสีหน่อยเนี่ยก็เอาอยู่เนี่ยอันนี้เป็นรีวิวซาโลมอนที่ผมรู้สึกว่าเป็นคู่แรกของผมแล้วผมก็รู้สึกประทับใจนะครับหลังจากที่ได้ลองแล้วก็ชอบมากๆเลยอาจจะมีคู่ต่อไปซึ่งยังไม่รู้ว่าคู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นโมเดลอื่นหรือว่าจะเป็นโมเดลนี้แค่เปลี่ยนสีเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมเห็นคนที่เขาใส่ซาโลมอนอ่ะเขาจะมีคู่เนี้ย XT6 เนี่ยหรือ XT6 เนี่ยคู่เดิมแต่มีหลายๆสีก็คืออาจจะแบบวันนี้เราอยากใส่สีดำวันนี้เราอยากใส่สีขาวหรือว่าวันนี้เราอยากใส่ที่แบบสีสันชูชาดหน่อยอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันทุกคนคู่นี้เนี่ยผมได้มาในราคาประมาณนะครับ 9,490 แล้วก็รู้สึกจะได้ลดจากหน้าร้านอีก 5% นะครับก็เบ็ดเสร็จประมาณ 9,000 แล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมีหลายๆร้านนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าซื้อเมืองนอกรู้สึกจะตกอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 ประมาณนี้นะครับจริงๆแต่ละร้านเท่าที่ผมหาดูราคาไม่เท่ากันแต่ว่าในแต่ละร้านที่เขาเลือกเข้ามาลายก็ไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าทุกคนชอบคู่ไหนก็ซื้อร้านที่ทุกคนมีแล้วก็สามารถลองได้แต่ว่าอย่าลืมนะครับทุกคนบวกครึ่งไซส์ด้วยนะครับอันนี้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกับหลายๆรีวิวว่าต้องบวกขึ้นครึ่งไซส์นะครับจะได้พอดีโอเคครับทุกคนรีวิวรองเท้า Salomon XT6 ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าให้ผมให้คะแนนความสบายจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันสบายเหมือนพวก New Balance เลยแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันเป็น feeling ความสบายคนละแบบเท่านั้นเองอันนี้มันจะเป็น feel แบบเบากระชับแล้วก็พื้นแบบแน่นๆมั่นคงแต่ว่าไม่ได้หนักเป็นฟิลนี้นะครับทุกคน Salomon XT6 ถ้าเกิดว่าใครกำลังสนใจก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นไกด์ไลน์ให้ทุกคนได้นะครับขอบคุณมากๆครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปรีวิวรองเท้าคู่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงจะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ